าวโลก ทำแผ่นดินไหวเลยใช่ไหม มาสู้กับข้ามา ได้ข่าวว่าพวกแกมีแต่อาวุธหนักหน่วง เซอร์โวมอเตอร์ กำลังมอเตอร์มันมหาศาลนะ ทอร์กมันออกเยอะนะ โอ้ย มาเลย อัดข้าสามตัวมาเลย ปู ไฮโดรลิกแมนก็เชื่องช้าใช่ไหม เอ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้ย บูมเมอแรงฮะ บูมเมอแรงไอ้สเกล่านี่แหละ มันเขวี้ยงไปเขวี้ยงมาอยู่ โอ้โห โอ้โห สเกล่า สอยบูมเมอแรงมันไปได้อันหนึ่งฮะ